ฐานิสตอรี่นำเสนอจันทราสดงตอนคนชั่วไร้หัวใจบท21ลิซูซูเอ่ยถามงดงามหรือไม่อาคมง่ายๆนี้เป็นสิ่งที่เจ้าสำนักเอามาหลอกล่อนางในวัยเยาว์ที่ปรารถนาอยากเห็นโลกภายนอกทำให้นางมองเห็นความงดงามเจริญเติบโตของสรรพสิ่งทั้งหลายอย่างง่ายดายไม่ต้องซุกซนหนีออกไปนอกสำนักเดิมทีไม่จำเป็นต้องพึ่งยันเป็นสื่อกลางทว่าตอนนี้ลิซูซูอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีพลังวิเศษไม่ว่าทำอะไรล้วนต้องพึ่งแรงหนุนจากภายนอกฐานไถจิ้นมิได้ส่งเสียงหัวคิ้วเขาขมวดมุ่นมองนางอย่างเย็นชาแวบหนึ่งเขาไม่หัดวาดยันแล้วพลันลุกขึ้นเดินออกไปข้างนอกทันใดรอจนเงาหลังของเขาหายลับไปท่ามกลางหิมะที่ตกหนักลิซูซูพึมพำเบาๆประหลาดคนฐานไถจิ้นไม่เรียนก็ช่างเถอะเขาไปแล้วนางจะได้วาดยันสำหรับโจมตีลิซูซูวาดยันหลายสิบแผ่นทว่าที่พอจะใช้ได้มีแค่2-3 แผ่นเท่านั้นนางเก็บยันไว้อย่างดีชุนเถากลับมาแล้วเด็กน้อยตาเป็นประกายคุณหนูบ่าวเอาจดหมายไปมอบให้คุณหนูใหญ่แล้วเจ้าค่ะลิซูซูพยักหน้าเช่นนั้นตอนนี้ก็แค่รอคำตอบจากเซวินอ๋องเย่ปิงฉางเปิดจดหมายของลิซูซูบ่าวรับใช้เสี่ยวหุ้ยเอ่ยว่าพระชายาคุณหนู3ยังจะส่งของมาที่จวนช่างหน้าไม่อายจริงๆร่างกายท่านยังไม่ฟื้นฟูดีของสิ่งนี้ให้บ่าวเธอเจ้ากระบ่าวจะนำไปเผาเสียเย่ปิงฉางสายหน้าน้องหญิง3บอกในจดหมายว่าเป็นเรื่องสำคัญเสี่ยวหุ้ยกล่าวเรื่องสำคัญคุณหนู3กูเรื่องขึ้นมากมายตามความเห็นบ่าวนางจะต้องหาข้ออ้างเพื่อมาพบท่านอ๋องแน่ๆท่านจะเชื่อนางไม่ได้เป็นอันขาดแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องจริงเล่าเสี่ยวหุ้ยแค้นใจที่ไม่อาจหลอมเหล็กเป็นเหล็กกล้าได้อย่างคุณหนู3จะเอาความคิดจิตใจมาใส่เรื่องสำคัญได้อย่างไรท่านอ๋องไม่หลงกลนางจึงคิดจะลงมือผ่านทางท่านเย่ปิงฉางใบหน้าซีดขาวปิดปากไอออกมาตั้งแต่ออกจากห้วงฝันของมารฝันครั้งก่อนร่างกายนางก็ไม่สู้ดีมาโดยตลอดเซียวหลินสงสารนางจึงตั้งใจเชิญหมอหลวงจากวังหลวงมาตรวจรักษานางนิ้วมือหยกเรียวยาวของนางปิดริมฝีปากขนมดุดหิวเขาไกลมุ่นเข้าด้วยกันน้อยๆกลับเพิ่มความงามอย่างคนป่วยอ่อนแอให้มากขึ้นอีกหลายส่วนเย่ปิงฉางหลุบตาเอ่ยไม่ว่าอย่างไรจดหมายฉบับนี้ต้องมอบให้ท่านอ๋องหาไม่แล้วย่อมกลายเป็นความผิดข้าเสี่ยวหุ้ยเจ้าเอาจดหมายของน้องหญิง3ไปมอบให้ท่านอ๋องเถอะเสี่ยวหุ้ยรับจดหมายไปอย่างไม่เต็มใจขณะกำลังจะเอ่ยอะไรดวงตาพลันเป็นประกายนั่นสินี่เป็นของคุณหนู3ขอเพียงมอบให้คนของท่านอ๋องบอกว่าคุณหนู3เอามาให้จดหมายฉบับนี้ย่อมเป็นเหมือนของชิ้นอื่นๆในอดีตถูกกำจัดทิ้งไม่มีทางที่ท่านอ๋องจะได้เห็นเสี่ยวหุ้ยบังเกิดไหวพริบจึงไม่รบกวนพระชายารองอีกนางย่อกายเอ่ยว่าบ่าวจะไปเดี๋ยวนี้เจ้ากะนางเดินจากไปไกลแล้วเย่ปิงฉางเท้าคางเบาๆมองทิวทัศน์หิมะนอกหน้าต่างขนตาทองเงามืดกลุ่มหนึ่งจนแล้วจนรอดหลี่ซูซูก็ไม่ได้รับข่าวคราวจากเซียวหลินวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่เย่ชูเฟิงกับหูหยินผู้เฒ่ากลับมาแล้วถ้าหลี่ซูซูคิดจะทำอะไรดีที่สุดคือต้องลงมือก่อนที่เย่ชูเฟิงจะกลับจวนหลี่ซูซูสั่งให้คนเร่งทำกระบี่ไม้ท้าออกมาเล่มหนึ่งกรีดนิ้วมือตนเองเพิ่มอาคมเสี้ยนหลายอย่างลงบนนั้นแม้นางจะไม่มีพลังวิเศษแต่เช่นนี้ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยปีศาจจิ้งจอกหนีออกจากเวร้างหน้าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสจึงต้องพึ่งการดูดกินพลังและสารอาหารของมนุษย์เพื่อรักษาตัวตนใช่ว่าไม่มีโอกาสเสียทีเดียวหลี่ซูซูรู้ว่าเรื่องนี้อันตรายดังนั้นนางจึงตั้งใจวาดยันเคลื่อนย้ายไว้ล่วงหน้าหากไม่สามารถเอาชนะปีศาจจิ้งจอกนางยังเพ่นได้หลังเตรียมการเสร็จเรียบร้อยแล้วหลี่ซูซูถามชุนเถาฐานไถจิ้นล่ะชุนเถาเอ่ยตอบบ่าวไม่เห็นเจ้ากะซีพูดขึ้นตอนเช้าดูเหมือนจี้จือจะออกไปข้างนอกตอนนี้ยังไม่กลับมาเจ้ากะหลี่ซูซูประหลาดใจมากพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาไปที่ใดหลายวันนี้นางหมกมุ่นกับการทำอาวุธจนมิอาจปลีกตัวไม่ได้สังเกตความเคลื่อนไหวของฐานไถจิ้นเลยซีตอบนางบ่าวก็ไม่ทราบเหมือนกันคุณหนูจะให้ไปถามพ่อบ้านหรือไม่เจ้ากะช่างเถอะข้ามีธุระจะออกไปข้างนอกก่อนถ้าฐานไถจิ้นกลับมาพวกเจ้าบอกให้องครักษ์เฝ้าเขาไว้อย่าให้เขาออกไปข้างนอกอีกลูกกลอนมารถูกเขากลืนกินไปแล้วก็ช่างเถอะหากฐานไถจิ้นยังหมายปองลูกกลอนปีศาจด้วยอีกย่อมทำให้คนปวดหัวจริงแท้หลี่ซูซูออกจากจวนตามลำพังนางเลือกเวลาเที่ยงวันแม้เป็นเหมันตรดูแต่แสงอาทิตย์กำลังเจิดจ้าเวลานี้มากน้อยย่อมสะกดปีศาจไว้ได้บ้างเนื่องจากมีอาวุธครบครันนางจึงเปลี่ยนมาสวมชุดธรรมะแถมงหลังสะพายกระบี่ไม้ท้อในแขนเสื้อรวบรวมกระดาษยันหลากหลายไว้เป็นปึกบ้างมีประโยชน์บ้างประโยชน์น้อยยิ่งนักนางยังพกกระดิ่งเงินลูกหนึ่ง
ซึ่งเป็นวัตถุเวทที่ซื้อมาจากนักพรตห้อยไว้ที่เอวส่งเสียงดังกรุ้งกริ้งเซียวหลินนั่งอยู่บนรถม้าตอนรถแล่นผ่านนางไปเขาเกือบจะจำนางไม่ได้ผมของเด็กสาวรวบสูงทั่วตัวห้อยของแปลกประหลาดเต็มไปหมดกลับเป็นใบหน้าที่หันเข้าหาแสงแดดที่ดูมีพลังชีวิตเป็นพิเศษแผ่กลิ่นอายความเจริญรัสออกมาจากในกระดูกแต่ก่อนเวลาเซียวหลินพบนางคุณหนูสามเหมือนผีเสื้อลายพร้อยตัวหนึ่งที่อยากให้ทุกคนหันมามองตนทว่าคุณหนูสามในตอนนี้กลับเปลี่ยนไปไม่น้อยนางไม่ยึดติดกับรูปกายภายนอกอีกแต่กลับน่าดึงดูดอย่างยิ่งแม้นางจะแต่งตัวประหลาดแต่ดวงตาสดใสมีชีวิตชีวาคู่นั้นกับดวงหน้าที่งดงามทำให้คุณชายบนท้องถนนจำนวนไม่น้อยชะงักเท้ามองมาตัวนางเองกลับมิได้สังเกตท่าทางเหมือนกำลังคบคิดบางอย่างจดจ่อเซียวหลินคิดถึงเรื่องในราชสำนักวันนี้เกรงว่าฐานไถจิ้นในใจเซียวหลินรู้สึกทอดถอนใจอยู่หลายส่วนคุณหนูสามเขาเอ่ยปากทักนางหลีซูซูหันกลับมาเห็นเซียวหลินที่อยู่บนรถม้านางคิดไม่ถึงเลยว่าจะได้พบเขาก่อนที่จะไปรับมือกับปีศาจจิ้งจอกความหวังจุดประกายขึ้นในใจนางรู้สึกดีใจเหลือเกินท่านอ๋องเซียวหลินถามขึ้นฉะไหนคุณหนูสามจึงมาอยู่ที่นี่เล่าเขาถามตรงประเด็นตั้งแต่คำแรกหลีซูซูรีบเล่าเรื่องของปีศาจจิ้งจอกให้เขาฟังเบาๆรอบหนึ่งเดิมที่เซียวหลินอยากบอกนางเรื่องชื่อจื่อบัดนี้ได้ยินคำว่าปีศาจจิ้งจอกสีหน้าเขาพลันเคร่งเครียดกว่าเดิมเหตุใดคุณหนูสามจึงไม่บอกข้าก่อนหน้านี้น้ำเสียงของเซียวหลินเจือแววตำหนิเล็กน้อยแม่นางในหอห้องคนหนึ่งเดินทางไปปราบปีศาจโดยพละการนางรู้จักอันตรายหรือไม่กันแน่หลีซูซูนิ่งงันนางให้ชุนเถาส่งจดหมายไปจวนเซวีนอองแล้วชัดๆแต่เซวีนอองกลับไม่รู้เรื่องเลยการคาดเดาอันน่าตกใจอย่างหนึ่งว่าขึ้นในใจนางแต่จนแล้วจนรอดก็มิได้เอ่ยออกมาถึงอย่างไรการที่เย่ปิงฉางไม่อยากให้ตนติดต่อกับเซียวหลินก็สามารถเข้าใจได้หลีซูซูพูดขึ้นข้าไม่ดีเองท่านอ๋องบัดนี้ท่านทราบแล้วมีอาจารย์ปราบปีศาจที่รู้จักมักคุ้นกันหรือไม่เซียวหลินว่าเจ้ารอประเดี๋ยวเขาเรียกบ่าวรับใช้มาผู้หนึ่งสั่งการเบาๆ2-3คำบ่าวรับใช้ผงกศีรษะแล้วจากไปจากนั้นเซียวหลินผลิตสูไปหอน้ำชาแห่งหนึ่งไม่นานคุณชายชุดขาวผู้หนึ่งก็รีบรุดมาเซียวหลินพับผ่าบิดาเจ้าสิเจ้าเห็นเหล่าจือเป็นใครกันมีเรื่องไม่เว้นแต่ละวันจะบอกเจ้าให้เหล่าจือเป็นคนของเจ้าอ๋องคนของเจ้าอ๋องหลีซูซูมองอวีชิงอย่างตะลึงพึงเพลิดอวีชิงดูสุภาพนุ่มนวลไม่คิดว่าเปิดปากจะเกรี้ยวกราดถึงเพียงนี้ก่อนหน้านี้นางเคยเห็นอวีชิงอยู่ข้างกายเจ้าอ๋องไม่คิดว่าคนผู้นี้จะคบหากับเซวินอ๋องเป็นการส่วนตัวด้วยอวีชิงสังเกตเห็นหลีซูซูช้าไปจังหวะหนึ่งสีหน้าพลันแข็งทื่อเซียวหลินรินน้ำชาถ้วยหนึ่งให้เขาราวกับไม่ได้ยินคำที่เขาบริพาทตนเมื่อครู่โดยสิ้นเชิงเอ่ยอย่างสุภาพว่าสิทธิ์น้องเชิญนั่งให้คุณหนูสามเล่าสถานการณ์ให้เจ้าฟังหลีซูซูเล่าเรื่องปีศาจจิ้งจอกให้ฟังอีกรอบอย่างแข็งทื่ออวีชิงเลิกคิ้วปีศาจจิ้งจอกประเภทที่ดุพลังของคนอย่างในตำราหน้าหรือจะว่าไปแม้เขาจะเล่าเรียนวิชาปราปีแต่ก่อนหน้านี้ปีศาจในโลกมนุษย์ถูกผนึกไว้ในเวร้างทั้งหมดแล้วดังนั้นอวีชิงจึงเหมือนเรียนอากาศธาตุการเข้าไปในห้วงฝันของมารฝันครั้งก่อนยังเป็นครั้งแรกที่อวีชิงได้ประมือกับมารปีศาจอย่างแท้จริงเซียวลินเอ๋ยเจ้ารับมือได้หรือไม่ได้หรือไม่ต้องลองดูถึงจะรู้ให้ข้ากลับไปเตรียมตัวสัก2-3 วันก่อนหลีซูซูรีบแย้งไม่ได้พรุ่งนี้เย่ชูเฟิงจะกลับมาแล้วหากปีศาจจิ้งจอกชิงลงมือก่อนพี่รองของนางต้องตายแน่เซียวหลินพูดกับอวีชิงข้าก็เห็นด้วยว่าให้ไปวันนี้ปีศาจจิ้งจอกปรากฏตัวนานขึ้น1 วันราษฎรย่อมอันตรายมากขึ้นหลายส่วนอวีชิงยกขาข้างหนึ่งพาดบนเข่าอีกข้างของตนแล้วกล่าวครั้งนี้จะได้อะไรเซียวหลินโยนมีดสั้นสีดำปลอดเล่มหนึ่งให้เขาอวีชิงตาลุกวาวเก็บมีดสั้นยังคงทำหน้าบูดบึ้งพลางแค่นเสียงเอ่ยไปเธอนำทางคุณหนูสามแค่ชี้ทางให้พวกเราก็พอไม่ต้องกลัวเจ้ากลับจวนไปเถิดเซียวหลินพูดเรื่องการปราบปีศาจคนที่ไปสำคัญที่ความเก่งกาจมิใช่จำนวนหาไม่แล้วต่อให้มีคนไปมากเพียงใดล้วนไม่เกิดประโยชน์หลีซูซูทราบว่าสิทธิ์ใหญ่หวังดีความรับผิดชอบและความอยากปกป้องมีสูงมากทว่าจากที่นางเห็นอาจารย์ปราบปีศาจจอหวีชิงผู้นี้แม้พอมีความสามารถบ้างแต่ประสบการณ์รับมือกับศัตรูไม่เพียงพอพวกเขาไปเช่นนี้ย่อมเสียเปรียบได้ง่ายนางจึงยืนกรานจะตามไปด้วยทางหนึ่งคือข้าไม่บอกตำแหน่งแห่งที่กับพวกท่านข้าจะไปเองหรืออีกทางหนึ่งคือพวกท่านต้องพาข้าไปด้วยเซียวหลินขมวดคิ้ว
อวีชิงยิ้มพูดข้าตกลงให้เจ้าไปด้วยสุดท้ายพวกเขามาถึงเรือนของปีศาจจิ้งจอกเหมยแดงยังคงบานสะพรั่งร้อนแรงกลิ่นหอมกลับจางลงไปไม่น้อย3 คนระมัดระวังอย่างยิ่งยวดทว่าพอเข้าไปในเรือนแล้วกลับไม่พบร่องรอยของปีศาจจิ้งจอกอวีชิงพลันพูดหมู่นี้ในเมืองมีคนหายตัวไปไม่น้อยน้ำเสียงเขาเบาสบายในใจของทุกคนกลับหนักอึ้งโดยเฉพาะหลี่ซูซูนางเดาว่าคนเหล่านั้นมีโอกาสสูงที่จะถูกปีศาจจิ้งจอกลักพาตัวไปเมื่อไม่ได้รับการปรนเปรอจากเย่ชูเฟิงปีศาจจิ้งจอกจึงไปจับคนอื่นมาแทนตอนนี้จะไปหานางได้ที่ใดเซียวหลินถามขึ้นอวีชิงหยิบจานเข็มทิศจากในแขนเสื้อเข็มบนจานหมุนติ้วอย่างบ้าคลั่งอวีชิงดอดลิ้นกล่าวโอ้เป็นปีศาจระดับสูงเสียด้วยสุดท้ายเข็มทิศหยุดนิ่งอวีชิงพูดต่อตามทิศทางของจานเข็มทิศไปเวลาเดียวกันเด็กหนุ่มตรงหน้าต่างใช้ในตาดำเข้มจ้องมองพวกเขาจากไปคนชุดดำข้างหลังเขาถามอย่างลังเลองค์ชายฐานไถจิ้นพูดข้ารู้แล้วเช่นนั้นท่านคิดจะออกเดินทางกลับแคว้นโจวเมื่อใดหูหยินรอท่านอยู่ที่ท่าเรือเรื่องนี้มิอาจรั้งรอข้าน้อยขอแนะนำให้ท่านออกเดินทางคืนนี้คนชุดดำเอ่ยด้วยน้ำเสียงร้อนรนช้ากว่านี้เกรงว่าจะไม่ทันการท่านอยู่ที่นี่จะมีอันตรายได้ฐานไถจิ้นจ้องเงาหลังของพวกหลี่ซูซูพึมพำด้วยน้ำเสียงหยิดหยันไม่รู้จักประมาณตนคนชุดดำฟังไม่เข้าใจองค์ชายท่านมีเรื่องใดยังไม่วางใจหรือไม่ไม่มีฐานไถจิ้นตอบเสียงเย็นออกเดินทางคืนนี้คนชุดดำดีใจมากข้าน้อยอยู่อย่างอดทนมา14 ปีในที่สุดก็เฝ้ารอองค์ชายกลับมาจนได้ฐานไถจิ้นโค้งริมฝีปากเช่นกันดวงตะวันแขวนตัวกลางท้องนภาหายากที่ฤดูหนาวอากาศจะดีทว่าน่าเสียดายราษฎรแคว้นสยาจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอีกไม่กี่วันเท่านั้นไม่รู้ว่าโลหิตของเทพสงครามเสียวหลินจะร้อนกว่าคนทั่วไปอย่างกระเซ็นใส่ใบหน้าจะเป็นความรู้สึกเช่นใดหนอนิ้วมือเขาดันหน้าผากหัวเราะเสียงทุ้มใบหน้าดูแคลนขณะเดียวกันก็รังเกียจตนเองหลี่ซูซูรู้สึกว่าการพาอาจารย์ปราบีประสีมาด้วยช่างสะดวกจริงแท้หากตนเองมาคนเดียวย่อมหาปีศาจจิ้งจอกไม่พบเวลานี้ทั้ง3 คนกลั้นหายใจนั่งยองอยู่นอกป่าไผ่ในเรือนไผ่ประณีตหลังหนึ่งกลิ่นหอมโชยมาเป็นระลอกหลี่ซูซูเตือนเสียงเบาเป็นกลิ่นเสน่หาอย่าสูดเข้าไปเยอะกลิ่นเสน่หาของปีศาจจิ้งจอกหากสูดดมมากเข้าจะมอมเมาใจคนอวีชิงเทยาลูกกลอนออกมา3 เม็ดและแบ่งให้ทุกคนหลี่ซูซูกินลงไปก็พบว่าไม่ได้กลิ่นเสน่หาเข้มข้นอีกแล้วอวีชิงหยิบได้แดงออกมาจากหยกเก็บของกลางอากาศปลายด้านหนึ่งยื่นให้เซียวหลินเซียวหลินเข้าใจจึงผงกศีรษะอวีชิงฝีเท้าว่องไวเริ่มใช้ได้แดงล้อมเรือนไผ่จนทั่วหลี่ซูซูประหลาดใจอยู่บ้างอวีชิงกำลังตั้งข่ายอาคมอีกทั้งยังเป็นข่ายอาคมสยบวิญญาณที่มีอานุภาพไม่น้อยข่ายอาคมสยบวิญญาณที่ว่าตั้งค่าย12 รูปลักษณ์สี่เหลี่ยมเมฆคุม4 ทิศทลายศัตรูยากต้านตัวตนมิอาจเดาใช้ประโยชน์มีสิ้นสุดมิอาจอยู่โดยลำพังจำต้องจับคู่อย่างอวีชิงใช้ย่างก้าวคำนวณตั้งข่ายอาคมอย่างแม่นยำยิ่งหลี่ซูซูไม่คิดว่า500 ปีก่อนอวีชิงที่ไม่ได้กราบเข้าสำนักกลับรู้ข่ายอาคมนี้เหมือนกันน่าเสียดายพวกเขาคนไม่พอมีทั้งหมด3 คนเท่านั้นมิอาจคุม4 มุมได้อวีชิงวกกลับมาให้หลี่ซูซูจับปลายอีกด้านของได้แดงตัวเขาก้าวเข้าไปในข่ายอาคมมือทำมุตรากระบี่จิ๋วสีเงินหลายเล่มปรากฏกลางอากาศเบื้องหลังเขาทำลายกระบี่จิ๋วพุ่งไปยังเรือนไผ่อย่างรวดเร็วอึดใจถัดมาเรือนไผ่ระเบิดสตรีชุดเหลืองที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวกลิ้งออกมาอาภรณ์ของนางเปิดเปลือยเพราะตระหนักได้ถึงอันตรายจึงรีตามองผู้บุกรุกข้างกายนางมีบุรุษหลายคนเปลือยกาย2 ตาแข็งทื่อใบหน้าแดงซ่านยังมี2 คนที่สิ้นใจไปแล้วยังมีคนไม่ละความพยายามอยากจะลูบไล้ปีศาจจิ้งจอกยื่นหน้าเข้าไปจุมพิษนางคนงามปีศาจจิ้งจอกยกเท้าถีบเขาออกพูดกับอวีชิงว่าอย่างไรกันท่านเองก็อยากร่วมอภิรมย์กับข้าน้อยเหมือนกันหรือนางไม่สวมเสื้อผ้าเซียวหลินขมวดคิ้วเบือนหน้าไปทางอื่นกลับเป็นอวีชิงที่จ้องนางตาไม่กระพริบส่งเสียงจุปากกล่าวเป็นปีศาจจิ้งจอกจริงๆด้วยรูปร่างใช้ได้ทีเดียวปีศาจจิ้งจอกน้ำเสียงเย้ายวนแต่ดูแล้วท่าทางกลับไร้เดียงสาเป็นพิเศษนางย่ำเท้าไปมาทำท่าจะโผล่เข้ามาสะบอกอวีชิงอย่างอ่อนระทวยพลางตัดเพราะว่าเมื่อครูท่านทำข้าเจ็บนักอวีชิงโค้งริมฝีปากเช่นนั้นผู้น้อยต้องขอขมาคนงามให้ดีเสียแล้วขากางแขน2 ข้างเหมือนจะรับตัวปีศาจจิ้งจอกไว้
จังหวะที่นิ้วมือยกขึ้นหลี่ซูซูกับเซียวหลินเข้าใจความหมายของเขาจึงรวบแหบพร้อมกันได้แดงสว่างวาบรวมตัวเป็นตาข่ายอย่างรวดเร็วและพุ่งไปยังปีศาจจิ้งจอกข่ายอาคมสยบวิญญาณทำงานแล้วทำให้นางมิอาจขยับเขยื้อนได้แดงห่อหุ้มนางไว้ภายในอย่างแน่นหนาเสียงหัวเราะของปีศาจจิ้งจอกหายไปเสียงเย็นว่าสุรคันวะไม่ดื่มจะดื่มสุราลงทันหลี่ซูซูรอบร้องในใจว่าแย่แล้วนางตะโกนบอกอวีชิงรีบหลีกไปอวีชิงตอบสนองรวดเร็วหมอบลงกับพื้นเห็นเพียงข้างหลังปีศาจจิ้งจอกมีหางสีเหลือง7 หางปรากฏกลางอากาศตั้งแต่เมื่อใดก็สุดรู้ที่ได้แดงขาดไปทีละชุนหลี่ซูซูดึงตัวอวีชิงขึ้นมาได้แดงของเจ้ามิใช่เชือกมัดปีศาจหรืออวีชิงเกือบถูกหางของปีศาจจิ้งจอกฟาดเข้าให้กำลังถมดินเต็มปากออกมาเหลาจือจะเอาเชือกมัดปีศาจมาจากที่ใดนั่นเป็นของที่พวกนักพรตจากสำนักเซียนเท่านั้นถึงจะมีหลี่ซูซูพูดไม่ออกตอนเห็นปีศาจจิ้งจอก7 หางนางสิ้นหวังมากเช่นนี้จะสู้อย่างไรปีศาจจิ้งจอกมองหลี่ซูซูที่แท้ยังมีเด็กน้อยผู้หนึ่งด้วยกล่าวลอบวางแผนทำร้ายข้าตอนนี้ข้าโมโหแล้วนะหางของนางขยายตัวฟาดมาที่พวกเขาหลี่ซูซูพาอวีชิงถอยหลังหลบการโจมตีของปีศาจจิ้งจอกจากนั้นนางเรียกกระบี่ไม้ท้อออกมายันในแขนเสื้อพุ่งไปยังปีศาจจิ้งจอกยันเหลือง3 แผ่นเปล่งแสงเจิดจ้าระยับตาปีศาจจิ้งจอกแค่นเสียงคนผู้นี้กลับพอมีวิชาอยู่บ้างน่าเสียดายไม่ใช่ร่างเสียนจะทำอะไรนางได้ยันสายฟ้าแลบฟาดไปยังปีศาจจิ้งจอกปีศาจจิ้งจอกใช้กรงเล็บสกัดการโจมตีไว้เพียงพริบตาผิวกายก็ทะลอกปอกเปิดยันอีก2 แผ่นฟาดหางนางจนไม่เกรียมกลิ่นไหม้ของเนื้อลอยมากลางอากาศจางๆกระบี่ไม้ท้อพัฒนาการนางไว้ทำให้นางได้แต่หลบเลี่ยงไม่หยุดเซียวลินหยิบเชือกสีทองเส้นหนึ่งออกมาคล้องมือเท้าของปีศาจจิ้งจอกมัดนางไว้บนต้นไม้ช่วยโอกาสนี้อวีชิงเริ่มล้วงของในหยกเก็บของออกมาโดยไม่เสียดายเขาคว้างไปที่ปีศาจจิ้งจอกปีศาจจิ้งจอกถูกของวิเศษเคลื่องใส่พักหนึ่งกรงเล็บและไหล่เริ่มมีเลือดออกนางโมโหจนหน้าแดงพลังที่นางดูดมาตั้งมากมายแทบจะเสียไปกับพวกเขาทั้งหมดนางแผดเสียงโกรธเกรี้ยวดิ้นหลุดจากเชือกและกระโจนเข้าหาหลี่ซูซูเซียวลินชักกระบี่ออกจากฝักรับมือกับกรงเล็บแหลมคมปีศาจจิ้งจอกวิชากระบี่ของเขาล้ำเลิศทั้งที่เป็นมนุษย์ธรรมดากลับโต้ตอบกับปีศาจจิ้งจอกได้หลายกระบวนท่าอวีชิงดึงหลี่ซูซูให้ตายเธอมัวยืนอึ้งอยู่ด้วยเหตุใดยังไม่รีบเพ่นอีกเซียวหลินยังเขารู้จักหนีหรอกหน้าอวีชิงผู้จบก็หนีเอาชีวิตรอดก่อนหลี่ซูซูเองรู้ว่าหากเป็นจิ้งจอก4 หาง5 หางวันนี้พวกเขายังมีโอกาสชนะแต่เมื่อเป็นจิ้งจอก7 หางย่อมได้แต่หนีไปก่อนนางจึงวิ่งตามอวีชิงไปไม่นานเซียวหลินก็ตามมาปีศาจจิ้งจอกถูกโยโมโยไม่ปล่อยพวกเขานางเหินกายตามมาเวลานี้เบื้องหน้าเป็นบึงน้ำแห่งหนึ่งอวีชิงอยากด่ามันเหลือเกินนี่ออกจะโชคร้ายเกินไปแล้วกระมังปีศาจจิ้งจอกหัวเราะฮ่าพลางเล่นผมของตนเองเมื่อเป็นเช่นนี้ข้ามอบวิธีตายที่น่าสนุกให้พวกเจ้าดีกว่านางยกหางขึ้น3 คนถูกฟาดลงไปในบึงน้ำปีศาจจิ้งจอกนอนขวางอยู่บนฝั่งหาง7 หางแกว่งไปมาขณะมองดูพวกเขาจมลงไปนางมองเซียวหลินน่าเสียดายบุรุษรูปงามเช่นนี้กลับไม่อาจอาบละโมสันกับเจ้าสักครั้งได้เซียวหลินหน้าไม่เปลี่ยนสีประคองตัวไว้พยายามไม่ให้ตนเองจมเร็วถึงเพียงนั้นอวีชิงกลับไม่สุขุมสักเท่าไรเขากลด่าปีศาจจิ้งจอกอย่างคลุ้มคลั่งบุรุษนิสัยสีอย่างเจ้าข้าไม่เห็นจะพิศวาสเนตรงามของปีศาจจิ้งจอกกระพริบ1 ทีถึงอย่างไรพวกเจ้าก็ใกล้ตายแล้วให้ข้าดูหน่อยว่าพวกเจ้าชอบคนเช่นไรข้าจะเติมเต็มความต้องการของพวกเจ้าเองนางยื่นหางยาวออกไปแต่ลงบนตัวอวีชิงเสียงสบถด่าของอวีชิงหยุดลงเขามองปีศาจจิ้งจอกค่อยๆเผยสีหน้าหลงไหลปีศาจจิ้งจอกลูบหน้าตนเองยิ้มเอียงอายอ้อที่แท้ชอบสตรีที่น่ารักสดใสหรือนางหันไปหาเซียวหลินใบหน้าบึ้งตึงหางของปีศาจจิ้งจอกวาดผ่านสตรีผู้นี้งามทีเดียวนางเป็นภรรยาของเจ้าแต่ในใจเจ้าความรับผิดชอบและความรู้สึกอยากปกป้องมีมากเกินไปพื้นที่ที่มอบให้นางมีไม่มากพอหางของนางแต่ลงบนแก้มของหลี่ซูซูครู่หนึ่งให้หลังปีศาจจิ้งจอกหัวเราะน่าสนใจมากเจ้ายังไม่มีคนในดวงใจหรือนี่มนุษย์ที่บริสุทธิ์ถึงเพียงนี้ข้าไม่ได้พบเจอมานานแล้วน่าเสียดายที่วันนี้เจ้าถูกลิขิตให้ตายอยู่ที่นี่หลี่ซูซูรู้สึกว่าตนเองจมดิ่งลงไปไม่หยุดน้ำมาถึงใต้คางนางอย่างรวดเร็วนางกัดฟันพยายามเพ่งจิตใช้วิชาเสี้ยนบังคับลมหากว่าสำเร็จพวกเขา3 คนล้วนมีทางรอด
ปีศาจจิ้งจอกไม่มีอะไรทำจึงกลายร่างเป็นเยี่ยปิงฉางหยอกเย้าเซียวหลินสีหน้าของเซียวหลินค่อยๆอ่อนโยนลงไม่น้อยเสียงของปีศาจจิ้งจอกก็เปลี่ยนเป็นนุ่มนวลกลายเป็นเสียงของเยี่ยปิงฉางปีศาจจิ้งจอกเหลือบมองหลี่ซูซูอย่างได้ใจหลี่ซูซูพยายามเรียกสติเซียวหลินเสียดายที่ไม่ได้ผลหลี่ซูซูรู้สึกว่าตนเองใกล้หายใจไม่ออกเต็มทีหากรู้แต่แรกว่าสิ่งที่มาจากเหวร้างเป็นจิ้งจอกเจ็ดหางให้ตายนางก็ไม่มาเย่ชูเฟิงไปยุ่งกับปีศาจระดับสูงเข้าเสียแล้วนางขยับนิ้วมืออย่างยากลำบากมุทราบังคับลมเร็วปีศาจจิ้งจอกเล่นสนุกอย่างเต็มที่จู่ๆกลับร้องออกมาเวลานั้นตะวันตกดินไปแล้วในป่าไผ่เด็กหนุ่มชุดดำผู้หนึ่งเดินออกมาช้าๆเขามีผมดำปากแดงก้าวเข้ามาอย่างเชื่องช้าหลี่ซูซูเบิกตาโตฐานไถจิ้นปีศาจจิ้งจอกมองเขาพลางเผยรอยยิ้มออกมางามเหลือเกินนางกุมบาดแผลบนไหล่ตนเองเลียริมฝีปากเจ้ามารักษาแผลให้ข้าเถิดฐานไถจิ้นโค้งริมฝีปากเอาสิซุ้มเสียงเขาแหบทุ้มปลุกอารมณ์ของปีศาจจิ้งจอกให้พลุ่งพล่านให้ข้าดูหน่อยว่าคนที่เจ้าพึงใจเป็นใครกันท่วงท่าก้าวย่างของนางงามชดช้อยเดินหน่วยหน้าทีและก้าวไปหาฐานไถจิ้นก่อนที่หางจิ้งจอกจะสัมผัสแก้มของฐานไถจิ้นกลับถูกเด็กหนุ่มยกมือขึ้นคว้าไว้ปีศาจจิ้งจอกหัวเราะเสียงหวานอยากเห็นคนรักในใจเขาจากนั้นเพียงครู่เดียวรอยยิ้มของปีศาจจิ้งจอกก็หายไปเปลี่ยนเป็นเผยสีหน้าสนเท่แทนเจ้าเด็กหนุ่มเอ่ยเสียงเย็นเป็นอย่างไรเห็นหรือไม่ปีศาจจิ้งจอกมองฐานไถจิ้นด้วยแววตาลึกล้ำเป็นไปได้อย่างไรก่อนที่เหมยชื่อในแขนเสื้อของเด็กหนุ่มจะพุ่งออกมาปีศาจจิ้งจอกยิ้มหวานเอ่ยว่าข้าไม่เล่นกับเจ้าแล้วพวกเขากำลังจะตาย3 คนเจ้าช่วยทันเพียงคนเดียวเท่านั้นแล้วพบกันใหม่วันหน้าปีศาจจิ้งจอกนิสัยเจ้าคิดเจ้าแค้นคิดถึงอัศนีม่วงที่ฟาดตนจนเนื้อหนังปริแตกก่อนเหินกายจากไปนางโค้งริมฝีปากยิ้มให้หลี่ซูสพร้อมดิดโลหิตหยดหนึ่งเข้าไปตรงหว่างคิ้วเด็กสาวเด็กหนุ่มที่ทำให้นางสนใจใคร่รู้ผู้นั้นให้แม่นางที่ขาวบริสุทธิ์ผู้นี้เป็นคนลิ้มชิมรสก็แล้วกันปีศาจจิ้งจอกกลายร่างเป็นจิ้งจอกน้อยสีเหลืองตัวหนึ่งเพียงพริบตาก็หายลับไปในป่าฐานไถจิ้นเดินไปยังบึงน้ำดังเช่นที่ปีศาจจิ้งจอกว่าสถานการณ์ของทั้ง3 คนล้วนอันตรายบึงน้ำใกล้จะจมมิดศีรษะเซียวหลินกับอวีชิงถูกปีศาจจิ้งจอกทำให้หมดสติไปเด็กหนุ่มนั่งลงริมบึงน้ำหลี่ซูซูกลั้นหายใจเนตรงามจ้องมองเขาฐานไถจิ้นไม่มีความคิดที่จะดึงพวกเขาขึ้นมาหลี่ซูซูเดาว่าเขายังคงปรารถนาลูกกลอนในร่างของปีศาจจิ้งจอกบางทีเขาอาจตามพวกตนมาตลอดเตรียมตัวเป็นนกขมิ้นที่อยู่ข้างหลังน่าเสียดายพอเห็นว่าเป็นปีศาจจิ้งจอก7 หางเขาจึงยั้งมือกระทันหันปากของหลี่ซูซูจมอยู่ในบึงน้ำแล้วมิอาจเอ่ยวาจาได้แต่กระพริบตาใส่เขาดีร้ายอย่างไรก็ทำตัวเป็นคนหน่อยเธอดึงสักคนขึ้นไปตาดำเข้มของฐานไถจิ้นจ้องนางยังคงไม่ขยับเขยื้อนหลี่ซูซูตัดสินใจหลับตาที่นางไม่ละนักเพราะในแขนเสื้อยังมียันเคลื่อนย้ายที่เป็นไม้ตายอยู่กระนั้นยันเคลื่อนย้ายก็ต้องขับเคลื่อนด้วยปราณวิเศษเหมือนกันเมื่อครู่นางรวบรวมพลังวิเศษได้เพียงพอแล้วสามารถพาคนจับไปด้วยได้ฐานไถจิ้นไม่ช่วยก็อย่าช่วยยันเคลื่อนย้ายลอยขึ้นไปกลางอากาศเซียวหลินกับอวีชิงในบึงน้ำค่อยๆหายไปทว่าผ่านไปครู่หนึ่งแล้วหลี่ซูซูยังคงอยู่ในบึงน้ำดังเดิมหลี่ซูซูตกใจเกิดอะไรขึ้นเหตุใดนางจึงเคลื่อนย้ายตนเองไปไม่ได้ฉับพลันนางคิดถึงโลหิตที่ปีศาจจิ้งจอกดิดใส่หน้าผากตนก่อนจากไปตอนนี้นางแปดเปื้อนไอปีศาจยันเคลื่อนย้ายไม่เคลื่อนย้ายปีศาจพอคิดถึงตรงนี้หลี่ซูซูมองฐานไถจิ้นอีกครั้งดวงตาของเด็กหนุ่มจิวแววถักทางพินิจพิจารณานางอย่างสบายอารมณ์หลี่ซูซูคิดในใจให้ตายข้าก็ไม่ขอร้องเขาเพราะนางรู้ว่าขอร้องไปก็ไม่มีประโยชน์อย่างมากนางก็ปลุกโกววีขึ้นมาศักดิ์ศรีเช่นนี้นางยังพอมีอยู่เว้นแต่หลี่ซูซูเองอยากตายหาไม่แล้วใครก็มิอาจทำให้นางตายได้ทั้งนั้นเด็กสาวไม่ปริปากพูดสักคำนางนิ่งสงบปล่อยให้บึงน้ำกลืนกินตนเองรอยยิ้มในดวงตาฐานไถจิ้นค่อยๆหายไปเปลี่ยนเป็นย้อมด้วยโทสะเยือกเย็นตะวันตกดินท้องฟ้าใกล้มืดสนิทนี่เป็นกำหนดเวลาสุดท้ายที่เขาต้องไปจากแคว้นสยาฐานไถจิ้นมองกระหม่อมหลี่ซูซูอย่างเย็นชาก่อนจะหันหลังเดินจากไปน่ารังเกียจยิ่งนักเสียสละตนเองไปช่วยคนอื่นยอมตายก็ไม่ยอมขอร้องเขาเดินไปหลายก้าวเสียงเคลื่อนไหวพลันดังขึ้นข้างหลังเด็กสาวในสภาพย่ำแย่ถูกพลังขุมหนึ่งผลักออกจากบึงน้ำนางคว่ำตัวอยู่บนพื้นไอสำลักไม่หยุดหลี่ซูซูตื่นเต้นยินดีในเวลาเช่นนี้นางกลับบังคับลมได้สำเร็จ
ศักยภาพของมนุษย์ไร้ที่สิ้นสุดจริงๆว่าพอเงยหน้าขึ้นกลับมองเห็นฐานไถจิ้นนางถามอย่างแปลกใจเจ้ายังไม่ไปอีกนางจมน้ำไปตั้งนานจึงคิดว่าเขาจากไปนานแล้วฐานไถจิ้นสีหน้าเปลี่ยนไปเขาแค่ยิ้มพลางใช้เหมยชื่อจอคอนางเจ้ายังไม่ตายข้าจะจากไปได้อย่างไรก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฐานฮิตสตอรี่กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป Don't need no warning. This feeling's right.